อ
บาทเท่านั้นนะครับนูเทนบอยขนมจีนน้ำพริกขนมจีนน้ำยากะทิ89 บาทนะครับแมกกาเลมอนเนดเครื่องดื่มน้ำเลมอนเป็นเลมอนคั้นสดนะครับพ่อสนั่นลาบก้อยปลาล้าแซ่บสนั่นสุดเด็ดของเมืองขอนแก่นเรียนเชิญได้เลยพร้อมกับหอยนาลวกจิ้มนะครับกับน้ำจิ้มรสเด็ดTJ ไส้กรอกเยอรมันและมันบดพรีเมียมราดด้วยซอสเกรวี่ชารัตดาส่งตรงมาจากสุราษฎร์ธานีเริ่มต้นละแก้วละ55 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับแหนมหมูกระดูกอ่อนเนื้อเสียบไม้ทางร้านมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับ30 บาทนะครับเพียงแค่แอดไลน์ก็รับส่วนลดกันไปเลยนะครับส้มตำรสเด็ดครกใหญ่แซ่บยันตับสดทุกครกเสือร้องไห้หลงโดงครกใหญ่แจ่วปลาร้าสับที่ดัวปลาร้าอยู่ในไม่ต้องมานั่งหาเราทำงานได้ทุกอย่างครบมาคิว